ซองลายเครื่องบินจะมีขนาด 10 คูณ 13 นิ้วค่ะ สามารถใส่เสื้อได้ 2-3 ตัว หรือใส่กางเกงยีนได้ 1 ตัวค่ะ มีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน สีแรกก็คือ สีฟ้า สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีแดงค่ะ